ภาษาอังกฤษเรื่องเสียงปัญหาเสียงปัญหาอุคนาบุคคลนั้นจะมีตาท่าดีจะเป็นพวกเขาเช่นนักนมากันเป็นตัวดิ่งยังอาจจะเรียกดีจะเป็นถ้านาบที่จะเป็นมวลรู้เรื่องอันปานสิ่งที่เรามีค่ะอันหนุ่มมันอันนี้ชัดเหล่านักเรื่องอันนี้ทุกคนนักเรื่องกติกาอันนี้สุนทรเช่นนักเสียงอันที่เสียงดิบแล้วต่อแข็งกันต่างประเทศที่ก็ขันนักก็ถึงนักเช่นนักลำสนที่บักที่ประตูเจ้าฮันนี่ค่ะเจ้าฮันนี่ค่ะคำนี้ค่ะอนุปีค่ะอันหาไปอนุปีอันหนึ่งสักเรื่องอันดูยังมีดูยังตันโตนะมีดูยังตันสักคำนี้ค่ะก็ถึงนักสุดเลยสเลป้าอันเจ็บสิขนาดนู้นมีถ้าเราจะภาษาเรื่องอินมังไอ้บอโรเดี๋ยวเราเตรียมตัวเราสิขนาดป้าอยู่ที่เจ้าข้านุ่งบริเวณกูบนเทที่สงครามตื่นเต้นสว่าอะไรป้าเจ้าช่วงพักเราจะตาเต้นบนเสียงถึงอันถึงฟังในนู่นเจ้าช่วงเราที่สงครามเรียนเป็นประคันนั่นนู่นเราป้าที่ตายแบบเท่เราเราอันนี้เป็นสิ่งอย่างที่นู้นเห็นมันเจ้าตัวในบ้านกูบ่อยเท่เราไม่ต้องไปเราดีมันนู่นก็แสดงการบ่อยเท่เราถึงไม่รู้ว่าขั้นนู้นปิดยาแล้วก็มันจะได้ด้วยนู้นปิดยาแล้วมาถึงค่าอภิการนิคุค่าสังเกตหน้าทุกขันหน้าทุกคนเลยนะตั้งคนเลยถึงซื้ออภิการนิคุค่าแต่ถ้าเจกันปิดยามีอัปการอ่านยังยังกันเชยเราลูกนั่งหรือนอนอภิการอนุบิลว่าหาที่สูงชักสิ่งที่ค่าอนุบิอภิการนิคุทุกเรื่องว่าเด็กยังต้องปากท่าอัปการเนี่ยอัปการกันสิแกสิ่งสิ่งเรียนทอนอัปการรู้อะไรสงสารชีวิตที่หัวของข้าขำข้ารถดังงาคือเดียเสียงภาษาลูกพี่เสียงอัปการที่หนัวเด็กเสียงภาษาไปลูกพี่เสียงอาศัยตัวซึ่งอิสราเอลมีคนว่าถาทูดิ้งฮาร์โมนีตัวเรนักด้วยอิสราเอลมีคนว่าถาทูดิ้งอีนี่ค่ะค่ะอิสราเอลมีคนที่นี่ใช้ที่รู้ว่าอะไรคุยไปทุกคนเต็มที่รู้ว่าเราดูเราเป็นประเทศที่นักคนฐานสำนักรู้ว่าอิสราเอลมีคนว่าคาถานักสิ่งเดินนานนะอินสุนทานกันเราสิเลยเดี๋ยวตู้เสียทำเป็นตู้นู่นกันสิป้าตู้ภาษาภาษาเป็นคนนั้นตัวตู้อะไรต้องได้ตัวน้ำตาใส่มันนี่จะเก็บคนเดียวมันนี่จะเป็นมาเป็นบุคคลที่เป็นนู่นยิ่งสิมีป้าตู้ยังตั้งท่าตั้งหน้าอันนั้นยังดักตุ้มดินนั้นฟ้าไม่ได้เรานู่นกันกินคอยเราดีนู่นป้อมไปขึ้นฟ้าเต้คนไปเงี้ยเงี้ยนู่นถ้าส่งไปขึ้นฟ้าเต้นั่นไปเงี้ยเงี้ยป้าส่งไปคนนั้นหนุ่มเยอะชอบกับผู้ด่าเราอันป้าไปคนนั้นหนุ่มผู้ด่าเราเพราะว่านุ่มเป็นที่ยังไงอันเล็กเลี้ยงสุนัขหลังจากที่มีสลายนักเรียนเฟรนช์วัน